10:25，澳门时间比泰国时间快1个小时。为了安全起见，在飞机尚未完全停稳及扣紧安全带的指示灯熄灭前，请您不要解开安全带，离开座位，也不得使用行动电话和电子用品。下机时，请不要忘记您随身行李及物品。同时，请您在打开行李箱特别留意，以免行李滑落下来。我们再次感谢您搭乘亚洲航空的班机，并希望很快能再度为您服务。谢谢。ท่านผู้มีเกียรติค่ะขณะนี้เราได้รับท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติมาเก๊าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขณะนี้เป็นเวลา 10:25 นาที 10:25 นาทีซึ่งเวลาที่มาเก๊าจะเร็วกว่าประเทศไทยอยู่1 ชั่วโมงค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่โดยใส่เข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณจะ